สบายดีเนาะสบายดีทุกคนเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมวิดีโออันนี้เออสบายดีกันทางวงของพวกเขานั้นมี3 คนเนาะคือ1 2 3เรียกว่าเลขเรียกว่าตัวรอลิงของภาษาลาวไทยก็คือกันนั่นเนาะภาษาเบลโอ้ยมันก็ลืมนักฮ้อยยิงส่งเสียงสบายดีเอาคือว่าซาแท้สบายดีทุกคนเนาะวันนี้พวกเขากะมีเวลาว่างแล้วก็สิมาห้องเพลงให้ฟังคลิปนี้เป็นคลิปทำอีทที่ว่าสิเล่นมักบ่มักกะเดี๋ยวตอนท้ายเพลงสิมาฝากแต่ซับตะไคร้ซับหัวสิงไคร้เอียงก็ว่ากันไปซับมาฟังเพลงกันเลยเอียงเพลงเอียงก่อนเพลงอย่างเอาดำไปเอาเพลงเพื่อนบ้านเพื่อนมาห้องเนาะเพราะว่ามวนหลายมักแล้วก็เลยว่ายืมมาห้องบ่ได้ยืมเมื่อนี้มาฟังเป็นแบบอะคูสติกว่าซั่นว่าบ้านอย่างพลาสติกเนี่ยบ่แบบไปคุดเอากระติกว่าซั่นเกี่ยวกันบ่ได้วะมือกีตาร์พร้อมแล้วไปสงสัยพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยเนาะ 1 2 3ทะเลสีดำไม่มีแสงไฟมองไม่เห็นทางจะกลัวหรือไม่ได้ยินเสียงเธอจะกลัวอะไรจับมือฉันไว้ฉันก็อบอุ่นหัวใจเธออาจเหน็ดหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลมก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธออาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกลยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไปเธอแน่ใจฉันแน่ใจทะเลสีดำไม่นานก็เช้าค่ำคืนเหน็ดหนาวจับมือฉันไว้ทะเลสีดำไม่ต้องหวั่นไหวจะทำเช่นไรกอดฉันไว้เธอทะเลสีดำทำให้ฉันกลัวอาจทำให้เธอนั้นต้องลำบากไม่เห็นเป็นไรอย่าไปคิดมากมันคงไม่ยากเพียงเธอจับมือฉันเธออาจแน่นหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลมก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธออาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกลยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไปเธอแน่ใจฉันแน่ใจทะเลสีดำไม่นานก็เช้าค่ำคืนเหน็ดหนาวจับมือฉันไว้ทะเลสีดำไม่ต้องหวั่นไหวจะทำเช่นไรกอดฉันไว้เธอ
จบไปแล้วเนาะสำหรับเพลงทะเลสีดำกะคลิปนี้เป็นคลิปแรกกะขอฝาก ทุกคนที่เข้ามาฟังมักบ่มักจังใดกะคอมเมนต์มาได้เลย เข้ามาชมพร้อมเนาะ แล้วก็ ฟัง ฝาก ซื่อๆแล้วปิด ก ตา ด บ่แม่น ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใน YouTube ของพวกเราแล้วก็จะมีผลงานเวอร์ชั่นต่อๆไปมาให้ฟังกัน ขอบใจหลายๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย